สวัสดีนักธุรกิจ Unicity ทุกท่านนะครับมาพบกันอีกครั้งกับการฝึกอบรมผลิตภัณฑ์ในช่องทางออนไลน์ในวันนี้นะครับเราจะมารับฟังข้อมูลผลิตภัณฑ์ในหัวข้อเรื่อง Metabolic Health System ซึ่งเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนช่วยในด้านสุขภาพของระบบการเผาผลาญในร่างกายซึ่งช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลร่างกายให้มีสุขภาพที่ดีและเหมาะกับไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของทุกๆคนนะฮะซึ่งได้แก่ผลิตภัณฑ์ BIOS Life C BIOS Life S BIOS 7 BIOS Life E และ Unit Mate จาก2สุดยอดนักวิทยาศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญซึ่งทุกท่านนะฮะรู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือดร.เบนจามิน บิ๊กแมนและดร.ลูคัส แกนแต่ก่อนที่จะไปพบกับสุดยอดนักวิทยาศาสตร์นะฮะของเราในวันนี้เราจะมาพบกับผู้บริหารจากทาง Unicity ซึ่งท่านนะฮะจะมาพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดกับทุกท่านก่อนเลยนะฮะหากทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ Please warmly welcome Mr. John H.H. Regional Sales Director Thailand, Laos and Myanmar. สวัสดีครับ Unicity Thailand สวัสดีครับ Unicity ประเทศไทย It is so great to see you again วันนี้ผมตื่นเต้นมากๆเลยครับที่ได้เจอกับทุกท่านอีกครั้ง At Unicity dedicated to making life better และที่ Unicity ครับเราทุ่มเทกับการที่ให้ชีวิตของผู้คนนั้นดีขึ้น That philosophy is our focus at every level of our company including our products and especially our science นั่นก็เป็นสิ่งที่เราโฟกัสกันนะครับในทุกๆระดับของบริษัทของเราโดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างผลิตภัณฑ์และในเรื่องของวิทยาศาสตร์ครับ Our science team is dedicated to developing innovative science-based blue ocean productsทีมวิทยาศาสตร์ของเราครับเป็นทีมที่ทุ่มเทนะครับในการสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็น Blue Ocean นะครับผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากวิทยาศาสตร์ด้วย We partner with leading universities to study and conduct clinical studies on our products all over the world และเราก็ได้มีการร่วมมือครับกับมหาวิทยาลัยชั้นนำเพื่อที่จะให้ศึกษาผลิตภัณฑ์ของเรานะครับทั่วโลกเลย And we're also proud to partner with reputable scientific experts และเราก็มีความภาคภูมิใจครับว่าเราได้ร่วมทำงานนะครับจับมือกับนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำ And not just any scientific expert แต่พวกท่านเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำทั่วๆไป We partner with select cutting-edge thinkers who are focused on studying the most important and researching the most important health issues today. เราจับมือครับร่วมมือกับนักวิทยาศาสตร์ที่มีวิสัยทัศน์และมองเห็นว่าปัญหาที่สำคัญในปัจจุบันคืออะไร So today, we are still facing a global pandemic. ทุกท่านครับในปัจจุบันนะครับเราก็ยังพบกับปัญหาวิกฤต global pandemic ใช่ไหมครับหรือว่าปัญหาโรคระบาดที่เกิดขึ้นทั่วโลก And today we get to talk about a little bit about some of the things that helps make the pandemic worse. แล้ววันนี้ครับเราก็จะมาพูดถึงอะไรบางอย่างที่ทำให้โรคระบาดอันนี้ครับมันยิ่งแย่ลงไปอีก But also solutions of how to help calm down some of this global pandemic fear that we have. แต่เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของทางออกครับที่จะช่วยทำให้เราทุกคนน่ะออกจากปัญหาอันมืดมนนี้ So today we're joined by two amazing scientists. แล้ววันนี้ครับทุกท่านเรามีนักวิทยาศาสตร์2ท่านที่ยอดเยี่ยมมาก We have Dr. Benjamin Bickman, a member of our Unicity Science Advisory Board. ๆวันนี้ครับวิทยากรท่านแรกของเรานะครับคือดร.เบนจามิน บิ๊กแมนซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกคณะกรรมการที่ปรึกษาทางวิทยาศาสตร์ของเราครับ And our principal scientist, Dr. Lucas Grant. และท่านที่2ครับดร.ลูคัส แกรนท์ครับซึ่งเป็น principal scientist นะครับของเรา Dr. Bickman his research is focused on explaining the molecular mechanisms ซึ่งงานวิจัยของดร.บิ๊กแมนครับท่านเป็นคนที่ศึกษานะครับในเรื่องที่เป็นเฉพาะด้านมากๆนะครับ molecular glycomerism These mechanisms that cause disruption and accompany metabolic disorders such as obesity, diabetes, and dementia. ซึ่งเป็นลักษณะนะครับของกระบวนการครับที่ทำให้เกิดภาวะโรคอ้วนนะครับภาวะความเสื่อมนะครับทางด้านความจำเสื่อมแล้วก็ปัญหาต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับโรค NCD ครับ So he's currently now focusing in on the contrasting roles of insulin and ketones.
และในปัจจุบันครับท่านได้ศึกษาครับเกี่ยวกับความเกี่ยวข้องของอินซูลินนะครับแล้วก็คีโตน These are now becoming very trendy words that we hear a lot. ซึ่งเป็นสองคำนะครับที่เราได้ยินคนพูดกันบ่อยมากนะครับ These two items really relate to our metabolic health that we also talk about a lot at Unicity. และสองอย่างนี้ครับก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับสุขภาพระบบเมตาบอลิกที่เราพูดกันอย่างบ่อยมากนะครับใน Unicity He frequently publishes his research in peer-reviewed journals, and presents at international science meetings all over the world. ซึ่งได้มีการศึกษานะครับแล้วก็ได้มีการพูดถึงแล้วก็มีการตีพิมพ์นะครับในการวิจัยทางการแพทย์ทั่วโลก And then after that, we get to hear from Dr. Lucas Grant, แล้วหลังจากนั้นครับเราจะไปรับฟังนะครับข้อมูลจากดร. Lucas Grant who has a background in applied science and biotechnology, ซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีความรู้นะครับในเรื่องของ applied science หรือว่าวิทยาศาสตร์ประยุกต์ครับใน biotechnology and received his doctorate in microbiology, food and nutrition sciences. และท่านก็ได้จบปริญญาเอกนะครับทางด้านจุลวิทยาอาหารและวิทยาศาสตร์ด้านโภชนาการ So his research is focused in on the power of the microbiome and how it is linked to our overall health and well-being. งานวิจัยของท่านครับเป็นการศึกษาในเรื่องของไมโครไบโอมครับแล้วก็ผลกระทบของจุลินทรีย์ในระบบทางเดินอาหารเนี่ยครับต่อสุขภาพของมนุษย์ And as the last few years have developed, we know that again, insulin, ketones, immunity, metabolic health, these are very, very big items that everyone wants to know about. ทุกท่านครับแล้วก็สิ่งที่เราทราบใช่ไหมครับคำต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอินซูลินนะครับหรือว่าคีโตนเป็นสิ่งที่เราทุกคนมีความสนใจแล้วก็อยากรู้ครับอยากศึกษาเพิ่มเติม But we've been sharing and spreading that message for many, many years now. แต่ทราบไหมครับว่าเราได้พูดถึงสิ่งเหล่านี้นะครับมาหลายปีแล้วนะครับจนกว่าผู้คนจะเพิ่งมาเริ่มพูดถึงมันเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง And we're excited to share that information again today. แล้ววันนี้ครับเราตื่นเต้นมากๆครับที่จะได้พูดถึงข้อมูลเหล่านี้อีกครั้งในวันนี้ So it's my great honor to introduce our first speaker, Dr. Benjamin Bickman. แล้ววันนี้ครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่จะแนะนำให้ทุกท่านพบกับดร. เบนจามิน บิกแมนครับ Thank you so much, John. Can you all hear me well? ขอบคุณครับทุกท่านวันนี้ทุกท่านได้ยินผมใช่ไหมครับ Okay. I am delighted to be with you today to share some of the latest science with regards to how our metabolic and immune systems interact. วันนี้ครับผมอยากที่จะพูดถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์ครับแล้วก็ดูว่าเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับแล้วก็ระบบเมตาบอลิกของเราเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรครับ I also hope that you all appreciate how unique it is for a company to want two scientists to come and speak to you. This is a testament to how important science is to Unicity. ผมอยากให้ทุกท่านนะครับรู้สึกชื่นชมครับว่าบริษัทของเรานั้นสร้างความแตกต่างขนาดไหนนะครับในการที่เราได้เชิญให้นักวิทยาศาสตร์ถึง2ท่านเลยมาเป็นวิทยากรเพื่อจะพูดเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ให้ทุกท่านได้รับฟังในวันนี้ Now remember, for the next 20 minutes or so, I'm going to be your professor. และอยากให้ทุกท่านนะครับคิดแล้วก็จำไว้นะครับว่าอีกประมาณ20นาทีหลังจากนี้ผมจะเป็นเหมือนกับอาจารย์หรือว่า professor ของทุกท่านเลยครับ I'm not going to have a test at the end of my lecture though. แต่ว่าวันนี้สบายใจได้นะครับไม่มีการสอบท้ายนี้นะครับจบคลาสนี้ไม่มีสอบครับ But I do hope that at the end of this, you will have learned something valuable that you can then go to your friends and family and teach them. แต่ผมหวังว่าเมื่อเราพูดถึงเรื่องนี้จบกันนะครับผมอยากให้ทุกท่านได้เรียนรู้แล้วก็ได้รับข้อมูลที่มีประโยชน์ครับซึ่งคุณสามารถที่จะนำไปแบ่งปันกับเพื่อนแล้วก็ครอบครัวของทุกท่านได้ So right now, I will be your teacher, but only because I want you to then become a teacher to someone else. และหลังจากนี้ผมจะเป็นเหมือนกับอาจารย์ที่ถ่ายทอดวิชาให้กับทุกท่านและทุกท่านก็จะกลายเป็นอาจารย์ที่จะไปถ่ายทอดวิชาเหล่านี้ให้กับผู้คนอื่นๆอีกครับ Mr. John Hedges introduced me in mentioning this, the pandemic that we have around the world.
ซึ่งคุณจอห์นเฮดเจสครับได้แนะนำผมเมื่อกี้นะครับแล้วก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน I want to teach you how our metabolic system helps communicate with our immune system. วันนี้ครับสิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอดคือระบบเมตาบอลิกของเราครับส่งผลหรือว่ามีการสื่อสารนะครับกับระบบภูมิคุ้มกันของเราอย่างไร Not long ago, in the United States, there was a study that was published looking at how severe COVID-19 was in people. เมื่อไม่นานมานี้ครับในประเทศอเมริกาเราได้มีการศึกษาครับว่าโรคโควิด -19 เนี่ยมันมีความรุนแรงหรือว่าร้ายแรงขนาดไหนต่อผู้คนครับ And they found that 88% of everyone who was infected that had to go to the hospital had at least 2 pre-existing conditions. แล้วเราก็ได้พบครับว่าใครก็ตามนะครับที่เป็นผู้ป่วยนะครับเราก็ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยเราต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเรามาดูว่าเขามีลักษณะอาการอย่างไร And in fact, they found that 94% of everyone who had to go to the hospital had at least 1 pre-existing condition. และพบว่ากว่า 94% นะครับของผู้ป่วยที่ต้องเข้าไปนอนอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยกับมีอาการป่วยมากกว่า1โรคครับแล้วก็มีอาการอื่นมาก่อนแล้วด้วย So almost everyone who had an infection that was bad enough to go to the hospital had some underlying problem, some underlying health problem already. นั่นแปลว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่นะครับที่มีอาการอย่างรุนแรงนะครับเป็นคนที่จริงๆแล้วมีปัญหาทางด้านสุขภาพอยู่แล้วครับ And when we look at these pre-existing problems, it is very telling. It's very interesting. แล้วเวลาที่เรามาดูครับว่าแล้วเขาเป็นโรคอะไรมาก่อนนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลย We see here that if we connect, there are 2 categories of obesity. ทุกท่านครับเราเห็นได้เลยนะครับว่าตรงนี้ครับเขามีอาการ obesity หรืออาการโรคอ้วนนะครับเป็น2กลุ่ม So if we put these 2 groups of obesity together, that would make obesity number 1 pre-existing condition. แต่ถ้าเรานำ2กลุ่มนี้นะครับซึ่งเป็นกลุ่มของภาวะโรคอ้วนนะครับมารวมกันจำนวนตัวเลขเนี่ยก็จะเป็นจำนวนตัวเลขที่พุ่งสูงกว่าอันอื่นเลยใช่ไหมครับก็จะเป็นอันดับ1เลย So obesity is pre-existing condition number 1, high blood pressure is pre-existing condition number 2, and diabetes is pre-existing condition number 3. นั่นแปลว่า3อันดับแรกครับของผู้ป่วยที่มีอาการโควิด -19 อย่างรุนแรงนะครับมีอาการความผิดปกติเหล่านี้มาก่อนแล้วอันดับแรกครับคืออาการของผู้ที่มีภาวะโรคอ้วนอันดับที่2ครับคือผู้ที่มีภาวะความดันสูงนะครับความดันในเลือดสูงและอันดับที่3ครับคือผู้ที่มีภาวะโรคเบาหวานอยู่แล้วครับ These together become the main part of the metabolic syndrome: obesity, diabetes, hypertension. และจำได้ไหมครับว่า3อย่างนี้นะครับก็เป็นองค์ประกอบหลักที่เป็นตัวบ่งชี้ครับว่าคุณมีปัญหา metabolic syndrome หรือความผิดปกติทางด้าน metabolic ครับ So clearly, people who have very bad COVID-19 infections have poor metabolic health. และนั่นแปลว่ามันเป็นเรื่องที่ชัดเจนมากเลยครับว่าคนที่มีปัญหาโควิด -19 นะครับที่ย่ำแย่มากๆมีปัญหาเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบเมตาบอลิกอยู่แล้วครับ Now, I want to teach you a little bit about COVID-19 just because the whole world is so afraid and so crazy about COVID-19 right now. I want you to know a little more about it. ทีนี้ครับเรามาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 กันดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนหวาดผวากันไปหมดใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคโควิด -19 ดังนั้นวันนี้เรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่า The main way COVID-19 hurts us is because when it comes into our body, it then will move from our blood into a cell. So COVID-19 must invade or come into a cell of our body for it to become for us to be infected by it.
ทีนี้เวลาที่โรคโควิด -19 ครับจะเข้ามาส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือการติดเชื้อเหล่านี้ครับมันจะเข้ามาในร่างกายของเราแล้วก็ผ่านเข้ามาในเลือดครับนะครับเป็นไวรัสที่ผ่านเข้ามาในเลือดหลังจากนั้นครับมันก็จะบุกเข้าไปนะครับหรือว่าเข้าไปทำลายเซลล์ของเรา And the main doorway for COVID-19 to come into a cell is through this door called ACE2. So ACE2 is on a cell, and when COVID-19 comes, it comes into the cell by going through ACE2, ACE2. และการที่เจ้าเชื้อโรคเนี่ยครับจะเข้ามาในเซลล์ของเราได้เจ้าเชื้อไวรัสนี้นะครับจะเข้ามาในเซลล์ของเราได้เนี่ยมันจะต้องเข้ามาผ่านเกตเวย์หนึ่งครับที่เขาเรียกว่า ACE2 นะครับหรือว่า ACE2 นั่นเองซึ่ง ACE2 เนี่ยครับมันเป็นตัว receptor หรือว่าตัวรับนั่นเองครับ So ACE2 is how COVID infects a cell. ดังนั้น ACE2 เนี่ยครับมันคือวิธีที่เจ้าโควิดครับมันเข้ามาแล้วก็ทำให้เกิดการติดเชื้อในระดับของเซลล์ What is so interesting about ACE2 is that our fat cells, so the cells on our body that are our fat cells, they have more ACE2 than almost every cell in the body. และสิ่งที่มันน่าสนใจกับเจ้า ACE2 เนี่ยครับคือเซลล์ไขมันของเราครับเซลล์ไขมันของเราเนี่ยมีจำนวนนะครับของ ACE2 มากกว่าเซลล์อื่นใดๆในร่างกายของเราเลย So if someone has more fat cells, like if they are obese, that means there are more cells for COVID-19 to infect us. นั่นแปลว่าถ้าคุณมีเซลล์ไขมันนะครับที่มากกว่าคนอื่นหรือนั่นแปลว่าคุณเป็นคนที่มีภาวะโรคอ้วนนั่นเองคุณก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นครับกับการที่เจ้าโควิด -19 เนี่ยมันจะเข้าไปนะครับผ่านทางด้าน ACE2 แล้วเข้าไปในเซลล์ของคุณ And when a fat cell becomes infected, it becomes very naughty. It becomes very bad. แล้วเมื่อเจ้าเซลล์ไขมันเนี่ยนะครับมันติดเชื้อมันส่งผลเสียมากๆต่อร่างกายนะครับ And importantly, when it is infected, it starts to create and release a protein called PAI1. และสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเมื่อเซลล์ของเรานะครับเกิดได้รับการติดเชื้อแล้วมันก็จะทำการหลั่งสารชนิดหนึ่งครับซึ่งเป็นโปรตีนนะครับที่ชื่อว่า PAI1 ครับหรือ PAI1 นั่นเอง And PAI1 does two very important things in the body when the body is infected. ซึ่ง PAI1 นะครับมีบทบาทสำคัญครับแล้วมันก็ทำปฏิกิริยานะครับ2 อย่างในร่างกายเมื่อร่างกายเกิดการติดเชื้อครับ First, it makes the blood get thick and it makes little clots or clumps of blood that block the blood from moving. อย่างแรกครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันทำให้เลือดของเราครับเกิดความหนืดมากขึ้นนะครับพูดง่ายๆคือมันทำให้เกิดภาวะริ่มเลือดหรือว่าการสร้างริ่มเลือดนั่นเองทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดนะครับทำให้เลือดเนี่ยไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวนะครับได้ตามปกติ And second, it increases inflammation in the entire body. So the entire body starts to have more and more inflammation. และอย่างที่2ครับมันเพิ่มระดับการอักเสบในร่างกายของเรา So the infected fat cell, once it is infected, and any other cell with COVID-19, it starts to release these pro-inflammatory proteins called cytokines. และสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับเซลล์ของเราไม่ว่าจะเป็นเซลล์ไขมันหรือว่าเซลล์ใดๆก็ตามนะครับที่เกิดการติดเชื้อมันก็จะเริ่มสร้างสารหนึ่งครับซึ่งเป็นโปรตีนนะครับที่มันสร้างออกมานะครับชื่อว่าไซโตไคน์ครับ Now, a cytokine is basically a signal. It's like an infected cell is shouting for more cells to come and help. ซึ่งไซโตไคน์ครับมันเป็นเหมือนกับสัญญาณครับสัญญาณของเซลล์นะครับที่เกิดการติดเชื้อเหมือนกับว่ามันตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือจากเซลล์อื่นว่าช่วยฉันด้วยเนี่ยครับ So the infected cell is calling for help by releasing these cytokines, and then immune cells, our white blood cells, which are the immune cells in our body, they come to try to help get rid of the infection. ทีนี้ครับเมื่อเจ้าเซลล์ที่เกิดภาวะการติดเชื้อนะครับ
หลั่งสารไคโตไซน์ออกมานะครับเหมือนกับว่าร้องขอความช่วยเหลือเจ้าอิมมูนเซลล์นะครับหรือเซลล์ของเราที่เป็นเซลล์การสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยแหละครับซึ่งก็คือเม็ดเลือดแดงนั่นเองก็จะเข้ามาครับต้านเชื้อโรค But if there is a very bad infection, then these white blood cells that come to help, they need help. And so they will release more cytokines in order to get more help. และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าภาวะอาการเนี่ยมันแย่ลงเรื่อยๆเจ้าเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราหรือว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยนะครับเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยก็จะหลั่งสารไซโตไคน์ออกมาครับเพื่อที่จะให้เซลล์เม็ดเลือดขาวอื่นเนี่ยมาช่วยมากขึ้นอีก But sometimes even these white blood cells need more help, and so they release more cytokines, and this entire process keeps happening again and again and again. และสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเจ้าเซลล์เม็ดเลือดขาวตัวอื่นเมื่อมันไม่สามารถที่จะรับมือนะครับกับความผิดปกติหรือการอักเสบเหล่านี้ได้นะครับมันก็จะหลั่งสารไคโตไซน์ออกมาทำให้เซลล์อื่นเนี่ยต้องมีการผลิตภูมิคุ้มกันเพิ่มมากขึ้นจนมันกลายเป็นกับวงจรแบบนี้ครับที่เกิดการตอบสนองต่อการอักเสบที่มากเกินที่จะควบคุมได้นั่นเอง So with COVID-19, what we sometimes see in patients is something called a cytokine storm, where the body just keeps having more and more cytokines, and this means more and more inflammation and more blood clots. และสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะกับภาวะอาการของโควิด -19 เนี่ยก็คือเซลล์ของเราแล้วก็ร่างกายของเราครับมันจะหลั่งไคโตไซน์ออกมามากขึ้นเมื่อไคโตไซน์ออกมามากขึ้นครับมันแปลว่ามันมีความบกพร่องด้านการตอบสนองต่อการอักเสบแล้วนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ And that as this keeps getting worse and worse, this is what might be killing most people when they are infected. As the blood keeps getting thicker with blood clots, the body just can't move blood and the person will die. และเมื่อเกิดอาการเหล่านี้ขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไซโตไคน์ครับมันจะทำให้เลือดของเรานะครับมีความหนืดมากขึ้นทำให้เกิดภาวะริ่มเลือดนะครับทีนี้เมื่อเกิดภาวะริ่มเลือดปุ๊บนะครับตรงนี้ก็จะนำไปสู่ปัญหาอื่นซึ่งภาวะการแข็งตัวของเลือดครับเป็น 30% ของสาเหตุของการเสียชีวิตของผู้ป่วยโควิด -19 นั่นเองครับ So what does a cytokine storm have to do with metabolic health? และภาวะการเมื่อครู่นะครับคือสิ่งที่เราเรียกว่าพายุของไซโตไคน์นั่นเองทีนี้คุณอาจจะสงสัยครับว่าแล้วไซโตไคน์เนี่ยหรือว่าไซโตไคน์สตรอมเนี่ยมันเกี่ยวอะไรครับกับระบบเมตาบอลิกของเรา Remember, the three main pre-existing conditions for COVID-19 problems were obesity, hypertension, and diabetes. จำได้ไหมครับว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่มีอาการรุนแรงนะครับของโควิด -19 คือผู้ป่วยครับที่มีอาการ3อย่างอยู่แล้วนะครับก็คือ1อาการของภาวะผู้ที่เป็นภาวะโรคอ้วน2ครับผู้ที่มีความดันในเลือดสูงและ3ครับคือผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน And these are all parts of the metabolic syndrome. And so how do we get the metabolic syndrome? และนั่นแปลว่าอาการเหล่านี้ครับคือส่วนหนึ่งของ metabolic syndrome แล้วเราสร้างหรือว่าไอ้ metabolic syndrome เนี่ยมันเกิดมาได้ยังไงครับ Metabolic syndrome is caused by several factors, including things like eating poorly, not sleeping very well, or having chronic stress. ซึ่ง metabolic syndrome อย่างที่เราทุกคนทราบครับมันเกิดจากสาเหตุเหล่านี้ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารที่แย่การรับประทานอาหารแปรรูปนะครับความเครียดนะครับแล้วก็การพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเอง So these are all parts of what's becoming a metabolic storm. และสิ่งเหล่านี้ครับคือต้นเหตุของสิ่งที่เราเรียกว่าพายุระบบ metabolic หรือ metabolic storm นั่นเองครับSo we have a metabolic storm because of our bad lifestyles, and now we have this worry of a cytokine storm because of our unhealthy immune system, and they come crashing together.
และพายุนะครับดังนั้นสิ่งที่เราเกิดขึ้นก็คือเรามีพายุของ Metabolic ครับที่เกิดจากนะครับการใช้ชีวิตที่แย่ของเรานะครับทีนี้เราก็มีความกังวลครับที่ว่าเราจะเกิดขึ้นกับพายุของไซโตไคน์ไหมที่เกิดกับปัญหาวิกฤตนะคะทางสุขภาพที่เกิดขึ้นในตอนนี้แล้วถ้าสองอย่างเนี่ยมันมีเกิดการซ้อนทับกันนะครับหรือว่ามีการเกิดขึ้นพร้อมกันโอ้อันตรายครับ Now, remember, I am a metabolic scientist, and so I want to focus on the metabolic health. จำได้ไหมครับว่าผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านระบบเมตาบอลิกดังนั้นวันนี้ครับจะมาพูดถึงสุขภาพเมตาบอลิกครับ Now, remember, you can control your metabolic health, but you might not be able to control whether you get COVID-19. ขอให้เราทุกคนจำไว้นะครับว่าเราสามารถที่จะควบคุมสุขภาพเมตาบอลิกของเราได้แต่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้เลยครับว่าเราจะติดหรือว่าไม่ติดเชื้อโควิด -19 So when you are talking with your friends or your family and they tell you how worried they are about COVID-19, you say, "How is your metabolic health?" ทีนี้เวลาที่เราได้ยินครอบครัวนะครับหรือเพื่อนของเราพูดว่าโอ้ยฉันกลัวฉันจะติดโรคโควิด -19 จังเลยคำถามที่เราควรถามเขาก็คือถามว่าแล้วสุขภาพเมตาบอลิกของคุณเป็นยังไง And they may ask you, "Why does that matter?" And then you tell them, "People with poor metabolic health have much worse COVID infections." ซึ่งเพื่อนหรือว่าคนที่คุณรู้จักนะครับเขาก็อาจจะถามคุณกลับมาว่าแล้วมันเกี่ยวข้องกันยังไงล่ะแล้วนี่แหละครับคือช่วงเวลาโอกาสทองของคุณแล้วที่คุณจะได้อธิบายให้เขาฟังว่าคนที่มีสุขภาพเมตาบอลิกที่แย่นะครับก็จะเป็นคนที่มีความเสี่ยงมากกว่าที่จะทำให้เกิดภาวะโรคโควิด -19 ที่มันแย่กว่าคนอื่นไงล่ะครับ And because your friend will want to learn more about this, they will say, "Well, how do I know if I have good metabolic health?" And you will say, "You can find out from doing two things." และแน่นอนครับเพื่อนของคุณเนี่ยก็อาจจะสงสัยครับว่าแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าสุขภาพเมตาบอลิกฉันดีหรือเปล่าคุณก็สามารถบอกเขาครับด้วยการใช้สัญญาณ2 อย่างครับ The first thing you ask them is, "Do you have high blood pressure?" อย่างแรกครับถามเขาไปเลยครับว่าคุณมีความดันเลือดที่สูงอยู่หรือเปล่า High blood pressure is one of the most common signs of poor metabolic health. ความดันเลือดที่สูงนะครับเป็นตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนและเป็นสัญญาณครับของการมีสุขภาพเมตาบอลิกที่แย่ And remember, it was the second most important part or second most important pre-existing condition for serious COVID-19 infections. และจำได้ไหมครับว่ามันเป็นโรคนะครับหรือว่าลักษณะอาการที่เป็นอันดับ2เลยนะครับของผู้ป่วยที่มีภาวะโควิด -19 ที่ย่ำแย่มากๆ And then second, you ask them whether they have a healthy fat. คำถามที่2ครับคือคำถามที่คุณควรจะถามเขาว่าคุณมีระดับไขมันในเลือดที่ดีอยู่หรือเปล่า Now, everyone has body fat, and we are supposed to. It's healthy to have fat. It's just not healthy to have too much. ทุกท่านครับเราทุกคนครับต้องมีไขมันในร่างกายนะครับแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติครับแต่ถ้าคุณมีมากเกินไปมันไม่ดี And remember, fat cells are a common site of ACE2 expression. That's where the little doorways are where COVID-19 can come into the cell. So we don't want too much fat. แล้วจำได้ไหมครับว่าเซลล์ไขมันครับเป็นแหล่งสะสมนะครับของ ACE2 ซึ่งเป็นตัวที่จับสัญญาณนะครับหรือว่าตัวที่เจ้าไวรัสโควิด -19 เนี่ยมันจะเข้ามาจับกับเซลล์ของเรานั่นเอง So what they may say, well, how do I know if I have too much fat? And this is, you want 2 measurements. แล้วเพื่อนคุณครับก็อาจจะถามคุณกลับมาว่าแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าฉันมีไขมันสะสมในร่างกายที่มากเกินไปหรือเปล่าทีนี้นี่แหละครับคือการที่คุณจะบอกเขา First, you measure the circumference around their waist. The biggest part of their stomach, you measure that centimeters.
อย่างแรกครับบอกเขาว่าให้ลองวัดรอบเอวของเขาดูนะครับว่ารอบเอวของเขาเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ And second, you measure their height, how tall they are. หลังจากนั้นขั้นตอนที่สองครับวัดความสูงของเขาครับ And waist circumference, their stomach size, if you double it, stomach size times 2 should be a smaller number than the number they are of their height. เมื่อเรานำรอบเอวนะครับมาคูณ2มันควรที่จะมีจำนวนนะครับน้อยกว่าส่วนสูงของเขาครับ If waist circumference times 2 is higher number than height, that's very bad. และถ้ารอบเอวนะครับคูณ2ไปแล้วเนี่ยมันมากกว่าส่วนสูงนั่นแปลว่าแย่นะครับ So if someone has waist circumference times 2 being a smaller number than height, then generally they are okay. แล้วถ้าคุณมีรอบเอวนะครับคูณ2นะครับแล้วมันน้อยกว่าส่วนสูงครับนั่นแปลว่าปริมาณไขมันนะครับของคุณที่มีอยู่ในร่างกายเป็นปริมาณไขมันที่พอดีครับ So you have learned now some important things. ตอนนี้ครับเราได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญมากๆไปแล้ว We have talked about how the cytokine storm happens when the body has a very bad infection. เราได้พูดไปแล้วใช่ไหมครับว่าเมื่อร่างกายของเราครับมีภาวะการอักเสบหรือการติดเชื้ออย่างรุนแรงก็จะทำให้เกิดพายุของไซโตไคน์ This is basically a state in the body where there is high inflammation and higher tendency for the blood to form little clots and block blood flow. และนี่ก็คือภาวะในร่างกายครับที่มีการตอบสนองต่อการอักเสบนะครับที่สูงมากๆซึ่งนำไปสู่ภาวะการแข็งตัวนะครับหรือเกิดการแข็งตัวหรือเกิดการลิ่มเลือดนั่นเองนะครับ And remember, this is likely to happen more in someone who has poor metabolic health. และเจ้าภาวะพายุไซโตไคน์นี่แหละครับมีความเป็นไปได้นะครับหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่มีสุขภาพเมตาบอลิกที่แย่นะครับมากกว่าคนอื่นเลย If someone has obesity, hypertension, or diabetes, then the infection will be much worse. ถ้าคุณมีภาวะโรคอ้วนคุณมีภาวะเรื่องของความดันในเลือดสูงหรือว่าคุณมีภาวะเบาหวานนะครับนั่นแปลว่าคุณมีความเสี่ยงมากกว่าคนอื่นและมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดภาวะพายุไซโตไคน์มากกว่าคนอื่นครับ So someone with poor metabolic health will have poor immune health. นั่นแปลว่ายิ่งคุณมีสุขภาพเมตาบอลิกที่แย่ก็ยิ่งทำให้ภูมิคุ้มกันของคุณนั้นต่ำลงครับ And as you are teaching this to your friend and they realize or they become a little worried about their metabolic health, you can tell them something. และในขณะที่เราได้ออกไปพูดคุยนะครับกับคนที่เรารู้จักนะครับว่าปัญหาเนี้ยมันแย่ขนาดไหนหรือไปส่งต่อข้อมูลเหล่านี้ให้กับเขาครับคุณสามารถที่จะบอกเขาได้ถึงสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ You will say, I can help you because Unicity is a metabolic health company. คุณสามารถที่จะบอกกับเขาว่าฉันสามารถช่วยเธอได้นะเพราะว่า Unicity เป็นบริษัทที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพระบบเมตาบอลิก So there are a lot of health problems, metabolic health problems, but there are also metabolic health solutions. เรามีปัญหาครับที่เกี่ยวกับสุขภาพเมตาบอลิกที่มากมายแต่ที่นี่ที่ Unicity เรามีทางออกครับ Thank you all so much for listening. I hope that you have learned something valuable, and I have very much enjoyed being your teacher for a few minutes. ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ตั้งใจฟังเป็นอย่างดีเป็นนักเรียนที่ดีมากๆเลยครับผมดีใจมากๆเลยที่ได้เป็นอาจารย์นะครับให้กับทุกท่านในวันนี้ And let me say how much I hope I can speak to you again in person. และผมขอกล่าวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าอยากจะเจอทุกท่านนะครับตัวเป็นๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเร็วๆนี้อยากให้เราได้เจอกันครับ I have loved the opportunities that I have had to come and speak with you in Thailand, and I very much hope to be able to see you again.
และผมจำได้เลยครับที่ผมได้มาที่ประเทศไทยแล้วคิดถึงนะครับประสบการณ์แบบนั้นอีกแล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในเร็วๆนี้ครับ Thank you. Thank you, Dr. Pickman. That was amazing. โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยครับ We really appreciate you waking up so early to spend time with us today, all the way from the U.S. โอ้ต้องขอบคุณดร.บิ๊กแมนมากๆเลยนะครับที่ตื่นแต่เช้าเลยครับในอเมริกาที่มาอยู่กับเราในค่ำคืนนี้ในประเทศไทยครับ It was great to hear that if we can take care of our metabolic health, our worry and fear of the coronavirus or COVID-19 becomes much reduced. โอ้และเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากครับที่เราได้ทราบว่าถ้าเราสามารถที่จะดูแลสุขภาพเมตาบอลิกของเรานะครับความเสี่ยงของเราในการที่โรคโควิด -19 นะครับจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราเนี่ยยิ่งลดน้อยลงไปเรื่อยๆครับ And now to hear how we can really take care of our overall metabolic health, I'm very, very excited to introduce our principal scientist, Dr. Lucas Grant. และทีนี้ครับทุกท่านในการที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่าเราจะสามารถปลุกสุขภาพชั้นเยี่ยมของเราขึ้นมาได้ยังไงนะครับผมขออนุญาตแนะนำครับดร. ลูคัส แกรนท์ครับ Thank you, John. สวัสดีครับ ขอบคุณครับคุณจอห์นสวัสดีครับทุกท่าน Yeah, thank you, John, for that great introduction, and thank you, Dr. Bickman, for that really inspiring insight into the wonderful science behind our products. ต้องขอบคุณคุณจอห์นมากๆเลยนะครับที่แนะนำผมและต้องขอบคุณดร.บิ๊กแมนครับที่ทำให้เรานะครับได้เห็นถึงพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ของ product ของเรา So I'm actually going to talk to you today, tonight actually, about how you can really optimize your metabolic health with a range of scientifically formulated products from Unicity. ทุกท่านครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงการที่เราจะปลุกสุขภาพขั้นเยี่ยมในตัวเราออกมาโดยการที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับที่มาจากวิทยาศาสตร์ของ Unicity ครับ So as Dr. Bickman actually mentioned, metabolic health is one of the most important parts of human physiology, and it's so important in these times of corona. และเหมือนกับที่ดร.บิ๊กแมนได้กล่าวไปนะครับว่าสุขภาพเมตาบอลิกของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับต่อผู้คนแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของวิกฤตโควิด -19 ในปัจจุบันครับ So it really allows your body to perform at its peak performance. But as Dr. Bickman actually talked about, poor lifestyle factors actually detrimentally alter the metabolism in the body. แต่ในการที่เราทราบนะครับว่าการที่เราจะมีสุขภาพเมตาบอลิกที่ยอดเยี่ยมนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญแต่วิธีการใช้ชีวิตในปัจจุบันเหมือนกับที่ดร.บิ๊กแมนได้กล่าวไปครับมันทำให้สุขภาพเมตาบอลิกของเราเนี่ยมันแย่ลงเรื่อยๆ And we're in this current perfect storm of poor metabolic health, where it's actually now one of the biggest risks to health globally, and it has such an intricate part of this coronavirus that it's so important to focus on. ทุกท่านครับและเรื่องของ Metabolic Storm เนี่ยครับเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยที่เราทุกคนควรที่จะพูดถึงกันเพราะมันเป็นปัญหานะครับที่เกิดขึ้นทั่วโลกและมันก็ยังเป็นปัญหานะครับที่เกี่ยวข้องกันนะครับกับการที่เราเกิดปัญหาโควิด -19 ที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับและนั่นก็คือสิ่งที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ครับ So it was great to have an insight into some of the problems behind the issues of metabolic health. So what are some of the solutions to this problem? ทีนี้ครับเราได้กล่าวถึงไปแล้วนะครับว่าปัญหาเหล่านั้นน่ะมันแย่ลงไปเรื่อยๆยังไงทีนี้ครับเราจะมาพูดกันถึงทางออกของปัญหากันมากดีกว่าครับ So Unicity, as you know, is dedicated to making life better and have developed a range of scientifically backed products and health programs to support your metabolic health. และที่ Unicity ครับเราได้ทุ่มเทครับกับการที่ทำให้สุขภาพของผู้คนนั้นดีขึ้นนะครับแล้วเราก็ได้สร้างผลิตภัณฑ์ครับที่ช่วยแก้ปัญหาโดยเฉพาะปัญหาของระบบเมตาบอลิกนั่นเอง So we actually talk a lot about with metabolic health, this lowering of insulin, and we have these 3 health pillars that we offer as guidance to really support your metabolic health. แล้วเมื่อเราพูดถึงระบบสุขภาพเมตาบอลิกนะครับเราก็ได้พูดถึงเรื่องของหลักการนะครับ3อย่างที่เราได้พูดคุยกันใน Unicity สิ่งที่เราเรียกว่า3เสาหลักของเรานั่นเองครับ So firstly, we actually talk a lot about controlling carbohydrates
because these carbohydrates actually will spike your insulin much more than any other food type. So choosing foods that have the smallest effect, such as foods with dietary fiber, is a big positive impact on your metabolic health. และอย่างแรกครับที่เราควรที่จะทำนะครับและเป็นสิ่งที่เราพูดถึงกันเป็นอย่างมากนะครับใน Unicity ก็คือเรื่องของการที่เราควบคุมระดับคาร์โบไฮเดรตครับและสาเหตุของมันนั่นก็คือการที่คาร์โบไฮเดรตนะครับมันทำให้เกิดการหลั่งของอินซูลินที่มากกว่านะครับสารอาหารอื่นเลยนะครับและนั่นแปลว่ามันจึงเป็นเรื่องสำคัญดังนั้นการแก้ปัญหานี้ครับง่ายมากๆคือการที่คุณเลือกนะครับไฟเบอร์หรือว่าใยอาหารนะครับที่ดีซึ่งช่วยให้เป็นการลดระดับอินซูลินในเลือดของเราครับ And Dr. Bigman actually talks about this next step a lot, and it's great to have him here with us tonight, that we really can't be afraid of fat, because fat has little to no effect on insulin spikes, so it's a great source of energy for the body. และดร.บิ๊กแมนนะครับก็เป็นผู้ที่ได้มาสอนเราในวันนี้ใช่ไหมครับและอย่างที่ทุกท่านทราบครับท่านเป็นคนที่คอยมาบอกกับเราทุกๆคนนะครับแล้วก็เป็นคนที่ค้นคว้าวิจัยนะครับในเรื่องของการที่เราจะใช้ไขมันเป็นแหล่งพลังงานและท่านนะครับเป็นคนที่บอกกับเราชาว Unicity ครับว่าเราไม่ควรที่จะกลัวไขมันครับ And the third step is actually to prioritize protein, because we need to make sure we consume enough high quality protein to help keep our bodies fueled and maintain that lean muscle mass. และหลักการที่3ครับคือการเน้นนะครับหรือให้ความสำคัญกับโปรตีนครับเพราะว่าโปรตีนนี่แหละครับเป็นส่วนที่ช่วยซ่อมแซมนะครับส่วนที่สึกหรอของร่างกายแล้วก็ยังช่วยทำให้เสริมสร้างนะครับการสร้างกล้ามเนื้อในร่างกายอีกด้วย So as Dr. Bickman actually talked about what's happening with our metabolic health and how we can really improve it, but there's a range of issues that are actually causing this, such as our increased intake of these highly processed foods, these sugar-dense foods. และดร.บิ๊กแมนนะครับก็ได้กล่าวกับเราแล้วครับว่าอะไรนะครับที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคความผิดปกติทางด้านเมตาบอลิกนะครับดังนั้นมันก็เกิดจากอาหารเหล่านี้นะครับอาหารที่เป็นอาหารแปรรูปอาหารที่เต็มไปด้วยคาร์โบไฮเดรตแล้วก็เป็นอาหารที่เต็มไปด้วยน้ำตาลครับ And this actually leads to elevated levels of insulin in the bloodstream, and this changes the way we use energy in the body, and it makes us become metabolically inflexible. And Dr. Bickman actually has some great talks on this issue. สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเมื่อเรารับประทานอาหารเหล่านี้เข้าไปนะครับอาหารเหล่านี้เนี่ยนะครับจะทำให้ร่างกายของเราครับต้องมีการพึ่งพานะครับกับอินซูลินเพื่อที่จะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังงานในร่างกายได้และเนี่ยครับคือสิ่งที่ดร.บิ๊กแมนได้กล่าวถึงแล้วก็เป็นหลักการนะครับที่เราทุกคนอยู่ใน Unicity เนี่ยทราบอยู่แล้วด้วยครับ I'm going to talk about tonight some of the great products and the great range of products that actually can help lower the risk factors of many of these developing issues that can lead to metabolic syndrome. ทุกท่านครับคืนนี้ครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับที่หลากหลายที่ช่วยเราให้เราเนี่ยมีสุขภาพเมตาบอลิกที่ดีขึ้นครับ This is things such as supporting healthy cholesterol levels and maintaining healthy blood glucose levels. และสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือการที่เรารักษาครับให้ระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีครับแล้วก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด So the first product in the range I'd like to talk about tonight is BIOS Life C. And BIOS Life C, sorry. และผลิตภัณฑ์แรกนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับก็คือ BIOS Life C ครับ So BIOS Life C is actually a natural supplement that scientifically supports healthy cholesterol levels in your body. ซึ่ง BIOS Life C ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาตินะครับที่ได้ใช้การพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ได้มีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์แล้วว่ามันช่วยนะครับให้เราลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ครับ And the key ingredients in BIOS Life C is actually this group of proprietary fibers. ซึ่งอินกรีเดียนนะครับหรือว่าส่วนประกอบสำคัญนะครับก็เต็มไปด้วยส่วนผสมของไฟเบอร์ที่หลากหลายครับ So BIOS Life C can actually promote healthy cholesterol levels by blocking reabsorption of cholesterol from your intestinal tract and reducing the cholesterol absorption from your food.
สิ่งที่บาไซต์ซีทำนะครับก็คือมันช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลครับด้วยการนะครับยับยั้งการดูดซึมของคอเลสเตอรอลที่อยู่ในลำไส้ของเรานะครับทำให้คอเลสเตอรอลของเราเนี่ยมีระดับที่ดีขึ้นครับในร่างกาย So if we think about the gastrointestinal tract as this long tube, and as food moves through it, your body actually needs bile acid to break down fats. และสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเรานึกถึงลำไส้ของเราครับลำไส้ของเราเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับท่อยาวๆใช่ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือส่วนนี้ครับเป็นส่วนที่ร่างกายของเราครับมีการเขาเรียกว่า break down นะครับหรือว่ามีการย่อยสลายของไขมันเกิดขึ้นAnd your liver actually uses cholesterol that's already in your body to produce those necessary bile acids. และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่างกายของเราครับจะมีการใช้คอเลสเตอรอลที่มีอยู่ในร่างกายนี่แหละครับในการที่เราจะไปย่อยนะครับไขมันที่เหลือ So Bios Life C can actually form a gel in the intestinal tract that stops that reabsorption of bile acids and prevents them from being reabsorbed and recycled in the body. สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบาไซต์ซีครับจะไปช่วยสร้างเป็นเหมือนกับเจลนะครับที่ช่วยยับยั้งการดูดซึมนะครับของคอเลสเตอรอลในร่างกายซึ่งทำให้มันเกิดการสมดุลครับของคอเลสเตอรอล And this actually helps to lower the levels of cholesterol in your blood by creating more bile acids to break down that food. ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือมันทำให้เกิดการลดระดับของคอเลสเตอรอลในร่างกายของเรา And the formula actually also helps to produce these important nutrients in your gut called short-chain fatty acids. และในสูตรของบาไซต์ซีนะครับมันก็ยังทำให้เกิดนะครับการสร้างกรดไขมันสายสั้น And these can actually produce signals that tell your liver to by responding to produce less cholesterol. ซึ่งกรดไขมันสายสั้นเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ส่งสัญญาณนะครับไปบอกตับของเราให้ลดการผลิตระดับของคอเลสเตอรอลในร่างกาย And this is particularly important because it actually helps reduce that bad cholesterol, that LDL cholesterol. และนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่ามันคือหนึ่งในวิธีครับในการลดระดับของ LDL cholesterol ในร่างกายของเรา Bios Life C also contains phytosterols, and these are actually compete with cholesterol molecules for absorption in your digestive tract. So this leaves fewer opportunities for cholesterol to be absorbed into your blood. ทุกท่านครับในบาไซต์ซีนะครับก็ยังมีสารที่เรียกว่าไฟโรสเตอรอลครับซึ่งเป็นสารที่ช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลนะครับจากอาหารครับนั่นแปลว่าร่างกายของคุณครับก็จะไม่มีการดูดซึมคอเลสเตอรอลที่มากขึ้นในขณะเดียวกันครับก็ยังไม่กระตุ้นนะครับการผลิตคอเลสเตอรอลที่มากขึ้นในร่างกายอีกด้วย So another great product for metabolic health is Bios Life S, and Bios Life S is actually a revolutionary fat burning product. และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับที่มีความยอดเยี่ยมต่อสุขภาพเมตาบอลิกของเราก็คือบาไซต์เอสครับซึ่งตัวบาไซต์เอสเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยต่อสุขภาพเมตาบอลิก So it contains natural proprietary formulation of ingredients and fibers. ซึ่งบาไซต์เอสครับก็มีส่วนผสมนะครับที่มาจากธรรมชาติแล้วก็มีนะครับการเบลนด์ของไฟเบอร์นะครับ And Bios Life S actually helps your body regulate the amount of fat being stored by reducing the glycemic index of foods that you eat. สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับบาไซต์เอสครับจะทำการลดนะครับระดับการสะสมของไขมันในเลือดด้วยการช่วยควบคุมครับควบคุมดัชนีน้ำตาลนะครับหรือว่าน้ำตาลในเลือดของเรานั่นเอง And as Dr. Bickman mentioned, this is a really important aspect to helping you on that road to metabolic health. เหมือนกับที่เราทราบครับว่าระดับไขมันในเลือดของเราหรือว่าระดับขอโทษครับระดับไขมันในร่างกายของเรานะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับต่อตัวบ่งชี้นะครับที่จะบ่งบอกว่าระบบเมตาบอลิกของเรานั้นดีหรือไม่ So the glycemic index is actually an indicator of how much blood glucose it rises after a meal you've ingested.
เจ้าตัวค่า GI นะครับหรือว่า glycemic index หรือที่เราเรียกในภาษาไทยว่าค่าดัชนีน้ำตาลนั้นเป็นปัจจัยที่สำคัญเลยครับที่เราจะทราบว่าอาหารที่เรากินนะครับมีน้ำตาลมากน้อยเพียงใดแล้วเราก็จะทราบด้วยครับว่ามันมีการตอบสนองต่ออินซูลินในร่างกายมากน้อยเพียงใดครับ So a high GI food will actually give you this sharp rise in blood sugars that you see here in the red line, and this is a response to a high carbohydrate meal. และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรารับประทานอาหารนะครับที่มีค่า GI สูงหรือว่ามีค่าน้ำตาลสูงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะเกิดเหมือนเส้นสีแดงเนี่ยครับเมื่อเรารับประทานอาหารที่มีค่าน้ำตาลสูงเข้าไปนะครับร่างกายก็จะหลั่งอินซูลินที่มีปริมาณสูงออกมานะครับที่เกิดขึ้น And a low GI food will actually give you this smooth and steady gradual rise of blood sugar that tapers off, and this is really what you want. และในทางตรงกันข้ามครับอาหารที่มีค่า GI หรือว่าค่าดัชนีน้ำตาลต่ำนะครับมันก็จะทำให้เกิดเคอร์ฟนะครับที่น้อยกว่าเป็นเคอร์ฟที่มีความสมูทหรือว่ามีความชันที่น้อยกว่าแล้วก็เป็นเคอร์ฟที่มีการช่วยคงนะครับระดับอินซูลินแล้วก็ระดับน้ำตาลในร่างกายที่ไม่มากจนเกินไป Because when it spikes too quickly, all that insulin that's released to cope with that excessive glucose in your blood actually helps make you feel sluggish and underperforming. ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือครับเมื่อคุณรับประทานอาหารนะครับที่มีค่าน้ำตาลสูงร่างกายก็จะผลิตอินซูลินมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะมารับมือกับน้ำตาลที่สูงเหล่านี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อคุณผลิตอินซูลินเยอะมากครับร่างกายของคุณก็จะเริ่มรู้สึกเหนื่อยครับเริ่มรู้สึกเหนื่อยหลังจากรับประทานอาหารเคยสังเกตไหมครับบางทีนะครับเรารู้สึกเสื่องซึมครับหรือว่าเราอาจจะรู้สึกไม่มีแรงนะครับหลังจากที่เรารับประทานอาหารที่มีน้ำตาลสูงเข้าไปAnd that excess glucose that we can't use that fast is actually put into storage and we can gain weight. และเมื่อเรามีน้ำตาลที่นำมาใช้เป็นพลังงานมากเกินไปนะครับน้ำตาลส่วนเกินครับที่ร่างกายไม่ได้ใช้เผาผลาญก็จะถูกกักเก็บในรูปแบบของไขมัน So now I want to talk to you about BIOS 7. It's a revolutionary product here at Unicity and it's probably one of my favorites.And I know it was a particular favorite of Mike Saunders. และผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือตัวผลิตภัณฑ์ BIOS 7 นั่นเองครับซึ่งเจ้าตัว BIOS 7ครับเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่เราทุกคนนั้นรักผมเองก็รักครับและผมก็ทราบครับว่าคนหนึ่งที่รักมันก็คือคุณไมเคิล ซอนเดอร์ So it has a multiple benefit formulation to support the microbiome and metabolic health. BIOS 7ครับเป็นตัวผลิตภัณฑ์ครับที่ช่วยเสริมนะครับไมโครไบโอมและระบบเมตาบอลิกในร่างกายครับ So as John mentioned, my background is quite heavily in microbiome research, so it's a particular hot topic for myself. โอ้และอย่างที่คุณจอห์นได้กล่าวไปนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เป็นเชี่ยวชาญมากๆนะครับในเรื่องของไมโครไบโอมดังนั้นผลิตภัณฑ์นี้ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งครับSo in previous talks, I actually talk a lot about the importance of having a very diverse, beneficial bacterial population in your gut. ก่อนหน้านี้นะครับถ้าคุณเคยได้ฟังการพูดคุยของเรามาก่อนหน้านี้นะคุณก็จะทราบว่ามันมีความสำคัญมากๆเลยครับในการที่เราจะพูดกันถึงเรื่องของความหลากหลายนะครับของจุลินทรีย์หรือว่าไมโครไบโอมในร่างกายครับ And BIOS 7 has actually been shown to increase microbial diversity in the gut by 58 times. และเจ้า BIOS 7เนี่ยแหละครับเป็นตัวที่สามารถที่จะช่วยเพิ่มความหลากหลายทางสายพันธุ์ของจุลินทรีย์หรือไมโครไบโอมในร่างกายได้มากถึง58เท่า And there is an association between this increased diversity of beneficial bacteria in your gut and better health outcomes. และแน่นอนครับสุขภาพที่ดีนั้นมีความเกี่ยวข้องครับกับลำไส้ที่ดีSo BIOS 7 actually does this by providing the right types of food that your gut microbiome requires to function. ซึ่งเจ้า BIOS 7ของเรานะครับมันเป็นเหมือนกับแหล่งอาหารชั้นเยี่ยมครับที่เป็นแหล่งอาหารที่ทำให้จุลินทรีย์ตัวดีในร่างกายของเรานะครับมีการเจริญเติบโตมากขึ้น So the beneficial bacteria that's in your gut and helps your body actually grows faster and stronger when they have what they need.จึงช่วยทำให้เจ้าจุลินทรีย์นะครับที่ดีต่อร่างกายของเราครับสามารถที่จะโตได้มากขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีอาหารที่มันต้องการนั่นเอง
So it's this patented fiber matrix of multiple sources of important and scientifically proven fiber that actually helps their growth. และสิ่งที่ทำให้เจ้าจุลินทรีย์เหล่านี้สามารถเติบโตได้นะครับก็คือเจ้าไฟเบอร์แมทริกซ์นะครับหรือว่าใยอาหารนะที่เราเรียกว่าไฟเบอร์แมทริกซ์ที่ได้รับการจดสิทธิบัตรแล้วก็ได้มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้วครับ And feeding with Bio7 actually boosts your gut microbiome's ability to adapt to challenges. And I actually talked about in some previous talks about how this relates to your immune health. และในการที่เราได้พูดถึงกันก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้ทราบแล้วครับว่าการที่เรามีไมโครไบโอมนะครับหรือว่ามีความหลากหลายทางด้านจุลินทรีย์ที่ดีนะครับก็นำไปสู่สุขภาพที่ดีนอกจากนั้นแล้วนะครับมันยังนำไปสู่สุขภาพระบบภูมิคุ้มกันที่ดีด้วยเช่นเดียวกัน So in turn, this actually supports your metabolic health and your immune health. และนั่นแปลว่าเจ้าผลิตภัณฑ์นี้ครับช่วยส่งเสริมระบบเมตาบอลิกในร่างกายของเราแล้วก็ยังช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันอีกด้วย And when you feed with Bio7, you can actually change the composition of bacteria that's there. และทราบไหมครับว่าเมื่อคุณใช้ผลิตภัณฑ์ Bio7 นะครับมันก็จะช่วยให้คุณครับมีการปรับเปลี่ยนครับแล้วก็ปรับปรุงช่วยรักษาสมดุลนะครับของปริมาณจุลินทรีย์ตัวดีที่อยู่ในร่างกายครับ And this actually helps the beneficial bacteria to produce these nutrients that we really require to help our health. และนี่คือผลิตภัณฑ์นะครับที่ช่วยให้เจ้าจุลินทรีย์ตัวดีในร่างกายของเราเนี่ยผลิตสารหนึ่งครับที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆโดยเฉพาะมันเป็นแหล่งพลังงานของเซลล์ของเรานะครับเรียกว่า So these important beneficial nutrients that are actually produced in the gut by this beneficial bacteria actually send signals to body systems that help tell it what's happening in the gut and help regulate our own body systems. เจ้าสารที่สำคัญนี้ครับเราเรียกมันว่ากรดไขมันสายสั้นครับแล้วเจ้ากรดไขมันสายสั้นเนี่ยครับมันก็เป็นเหมือนกับตัวส่งสัญญาณครับที่ช่วยส่งสัญญาณให้กับร่างกายของเรานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของระบบลำไส้ของเราให้มีการทำงานที่ดีขึ้นครับในระดับของเซลล์ In fact, these beneficial nutrients actually supply 70% of the energy requirement of cells lining your gut. และทราบไหมครับว่าเจ้ากรดไขมันสายสั้นเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ช่วยเป็นพลังงานนะครับกว่า 70% ให้กับเซลล์นะครับที่อยู่ในลำไส้ของเรา But it's really important to think that not all fiber is actually the same, and it's like comparing these two vehicles. They're both cars, but are they as reliable or as comfortable as each other? แล้วมันก็เป็นสิ่งสำคัญครับที่เราทุกคนนะครับจะทราบว่าไม่ใช่ไฟเบอร์ทั้งหมดในโลกเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดนะครับมันก็มีไฟเบอร์ครับที่เหมือนกับรถของเราเมื่อเราเปรียบเทียบกับรถยนต์นะครับไม่ใช่รถยนต์ทุกคันเนี่ยจะเหมือนกันหรือว่ามีประสิทธิภาพที่เท่าเทียมกันครับ So this is why it's really important to choose scientifically proven formulations that actually have been shown to give metabolic health and gut microbiome benefits. และนั่นก็คือสาเหตุนะครับว่าทำไมมันจึงสำคัญครับที่เราจะเลือกผลิตภัณฑ์แล้วก็ไฟเบอร์ครับที่มาจากวิทยาศาสตร์ไม่ใช่แค่ไฟเบอร์อะไรก็ได้ครับ But another important aspect to really separate these fiber products is its ability to reduce resting blood glucose levels. และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยก็คือเจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดของเรา And the performance of Bio7 has actually been ramped up with this addition of polyphenols. And these are important plant nutrients that really help the microbiome. นอกจากนี้ครับไบโอไซด์ครับยังช่วยทำให้ร่างกายของเราครับมีการทำงานได้ดีขึ้นนะครับด้วยการใช้โพลีฟีนอลครับในไบโอไซด์7ครับมีสารโพลีฟีนอลที่ช่วยเพิ่มนะครับไมโครไบโอมในร่างกายทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถที่จะมีระบบเมตาบอลิกที่ดีขึ้นครับ So polyphenols, as I mentioned, are these plant nutrients that are really beneficial to our metabolic and immune health by supporting the microbiome. เหมือนกับที่เราทุกคนทราบนะครับว่าเจ้าสารโพลีฟีนอลเนี่ยเป็นสารนะครับที่มีประโยชน์ต่อจุลินทรีย์ครับแล้วมันก็เป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์ซึ่งโดยรวมแล้วนะครับมันทำให้สุขภาพของเรานั้นดีขึ้น So we often think of only fiber as having this potential prebiotic properties, but other nutrients can also selectively enhance beneficial bacteria.
ทุกท่านครับส่วนใหญ่เราก็มักจะพูดใช่ไหมครับว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยไฟเบอร์นะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้จุลินทรีย์นะครับหรือว่าแบคทีเรียตัวดีในร่างกายโตแต่ทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วเจ้าโพลีฟีนอลครับซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งสารนะครับที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพสุขภาพไมโครไบโอมในร่างกายของเราครับ And Bio7 actually contains 4 sources of powerful polyphenols. และใน Bio7 ครับมันก็ยังเป็นแหล่งของโพลีฟีนอลชั้นเยี่ยมนะครับกว่า4แหล่งเลย Coupled with this added vitamins and minerals that can actually help boost your immune and cellular function. นอกจากนี้ครับมันยังเต็มไปด้วยวิตามินนะครับแล้วก็แร่ธาตุที่เสริมการทำงานในระดับเซลล์ของร่างกายครับ So another great product is actually Bios Life E. และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับที่มีความยอดเยี่ยมมากๆเลยก็คือ Bios Life E ครับ And this is actually a smart metabolic energy drink, a metabolic health beverage. และเจ้าBios Life E นะครับคือสิ่งที่เราเรียกว่า Metabolic นะครับ Smart Energy Drink นะครับหรือว่าเป็นเหมือนกับเครื่องดื่มที่ช่วยเสริม Metabolic ที่แบบ Smart แบบชาญฉลาดครับ Because it contains this highest quality matcha green tea with this high quality polyphenol epigalic catechin gallate, EGCG. หนึ่งในส่วนผสมสำคัญนะครับของ Bios Life E เนี่ยก็คือชาเขียวมัทฉะที่มีคุณภาพสูงครับซึ่งประกอบไปด้วยนะครับสารที่เราเรียกว่า EGCG นะครับ And this actually gives energy to the body. It's this powerful plant polyphenol, this powerful plant nutrient, and it keeps the body burning fat rather than carbohydrates by providing metabolic fuel. ซึ่งเจ้า ECGC เนี่ยครับเป็นเหมือนกับแหล่งพลังงานทางด้าน Metabolic ให้กับร่างกายนะครับมันช่วยทำให้ร่างกายของเราครับนำไขมันมาใช้นะครับเป็นพลังงานให้กับร่างกายซึ่งเป็นแหล่งพลังงานอย่างชั้นดีเลยครับ And it's also boosted with this packed with B vitamins, making the perfect combination to add to other great Unicity products. นอกจากนั้นครับ Bios Life E ยังเต็มไปด้วยวิตามิน B นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆต่อร่างกาย But one of its key ingredients is L-theanine, this powerful molecule that actually helps with relaxation and helping you feel better focused. และอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของ Bios Life E นะครับก็คือ L-theanine ครับซึ่ง L-theanine เนี่ยช่วยให้เรานะครับมีการผ่อนคลายมากขึ้นและยังทำให้เรานะครับสามารถที่จะโฟกัสหรือว่าจดจ่อกับสิ่งใดได้นานมากขึ้นด้วยครับ Because when you actually feel more relaxed, you will feel less stressed. And this ingredient actually helps reduce those feelings of stress. ทราบไหมครับว่าเวลาที่เรารู้สึกผ่อนคลายครับเราก็จะรู้สึกว่าความเครียดของเราน้อยลงและเนี่ยครับเกิดจากการที่เรามีสาร L-theanine นะครับในร่างกายซึ่งช่วยให้เราทุกคนนะครับรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ลดระดับความเครียดครับ And we know that improved cognitive function actually helps better maintain metabolic health. และนั่นนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับในเรื่องของการรับรู้และก็การเรียนรู้ของร่างกายนะครับสิ่งต่างเหล่านี้ครับเกิดมาจากการมีสุขภาพ metabolic ที่ดีครับ Because you'll stay more motivated and focused on achieving your health goals. เพราะว่าสิ่งนี้จะช่วยทำให้เรานะครับสามารถที่จะโฟกัสแล้วก็นำมาซึ่งนะครับสุขภาพที่ดีของเราได้ And I also wanted to talk about Unimate, another amazing product that helps with cognition. และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่สำคัญมากๆแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆในเรื่องของความจำแล้วก็การเรียนรู้นะครับก็คือ Unimate ครับ So Unimate actually contains this proprietary yerba mate extract, which helps provide an energy boost for both body and mind. และอย่างที่เราทุกคนทราบนะครับเจ้ายูนิมาเต้ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากสารสกัดสมุนไพรเยอร์บ้ามาเต้ครับซึ่งเป็นหนึ่งใน energy นะครับหรือพลังงานที่ยอดเยี่ยมมากๆทั้งสำหรับร่างกายแล้วก็สำหรับสมองครับ So it contains these naturally occurring chlorogenic acids, theobromine, saponins, and antioxidants. ซึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับที่อยู่ในยูนิมาเต้นะครับก็คือกรดคลอโรจีนิกครับธีโอโตรมีนนะครับแล้วก็ไตรเตอร์พีนครับ
So these nutrients actually help support normal, healthy brain function and promote improved mood. สารเหล่านี้ครับคือสารที่ช่วยส่งเสริมการทำงานของสมองครับแล้วก็ยังช่วยทำให้อารมณ์ของเรานะครับนั้นดีขึ้น And one of the reasons this formulation is so great is because of the unique and powerful patented 5-step process of extraction. หนึ่งในสาเหตุนะครับที่ทำให้ยูนิมาเต้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับก็เกิดมาจากเจ้า5หลักการนี้นะครับที่ทำให้เราเกิดยูนิมาเต้แล้วก็ได้มีการจดสิทธิบัตรนะคะของยูนิมาเต้เกิดขึ้นครับ And this process actually increases chlorogenic acid by 375 times compared to other yerba mate powders. ซึ่งหลักการ5ขั้นตอนที่ทุกท่านได้เห็นไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับทำให้เกิดนะครับผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีกรดคลอโรเจนิกแอซิดสูงกว่าเยอร์บามาเต้ทั่วไปถึง375เท่า So it's a highly potent formulation for your health. และนี่ก็เป็นสูตรนะครับที่มีพลังมากๆเลยสำหรับสุขภาพของเรา And helping as a great addition if you're having feelings of depressed mood or decreased productivity or you're feeling very unmotivated. และมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมครับโดยเฉพาะถ้าคุณนะครับมีอารมณ์หรือว่ามีภาวะซึมเศร้านะครับอยู่หรือว่ามีความรู้สึกว่าประสิทธิภาพในการทำงานของคุณลดลงคุณอาจจะรู้สึกขาดแรงบันดาลใจนะครับหรือว่าสุขภาพโดยรวมของคุณแย่ลงก็ให้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยครับ So I really like to take this product first thing in the morning or on my way to the gym to really give me that boost for motivation. และสิ่งที่โดยส่วนตัวนะครับผมชอบมากๆเลยก็คือผมชอบใช้ผลิตภัณฑ์นี้ครับอย่างแรกเลยในตอนเช้านะครับก่อนที่ผมจะไปออกกำลังกายนะครับหรือว่าก่อนที่ผมกำลังจะทำงานนั่นเอง And this is actually why Bios Life E, C, S and Bios 7 and Unamate actually complement each other so well by helping you to achieve your metabolic health goals. และสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือผลิตภัณฑ์เหล่านี้ครับมีการส่งเสริมซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะครับโดยรวมแล้วครับมันทำให้สุขภาพองค์รวมของเรานั้นดีขึ้นซึ่งผมเรียกนะครับว่าเป็นการปลุกสุขภาพที่ยอดเยี่ยมในตัวของเราทุกคนนั่นเอง Because improved cognitive balance and metabolic health will actually help to support you with เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือมันจะช่วยนะครับปลุกสุขภาพระบบเมตาบอลิกที่ดีช่วยทำให้คุณนะครับมีสมองแล้วก็การทำงานของสมองที่ดีและโดยรวมครับทำให้สุขภาพของเรานั้นดีขึ้น So help improve mood by feeling good helps you to be better motivated to continue. อย่างแรกครับมันทำให้เรานะครับมีอารมณ์ที่ดีขึ้นนั่นเองนั่นแปลว่ามันทำให้เรารู้สึกนะครับมีพลังในการที่เราจะก้าวหน้าต่อไปหรือว่าก้าวเดินต่อไปครับ And these products are also great for endurance to keep your body running at optimal performance, making you strive longer in your day-to-day physical activity. นอกจากนั้นครับยูนิมาเต้ยังช่วยให้ร่างกายของเรานะครับมีความทนทานมากขึ้นทำให้เรานะครับมีพลังนะครับที่จะก้าวต่อไป And of course benefiting your overall metabolic health because improved metabolic health will actually help you feel more energized and have more vitality to perform your daily tasks. And this is particularly important in supporting your immune health in these corona times. และแน่นอนครับสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือผลิตภัณฑ์เหล่านี้ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพของเราโดยเฉพาะส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพเมตาบอลิกครับทำให้เราครับสามารถที่จะแน่ใจได้ว่าเรามีสุขภาพองค์รวมและสุขภาพเมตาบอลิกที่ดีมีสุขภาพภูมิคุ้มกันที่ดีและทำให้เรานะครับสามารถที่จะฝ่าฟันโดยเฉพาะในช่วงนะครับวิกฤตเรื่องของปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ครับSo thank you for listening, everyone, and thank you for listening to both of these talks. And I especially enjoyed that talk from Dr. Bickman tonight. And of course, continue to make life better. และต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่ตั้งใจฟังเป็นอย่างมากนะครับในวันนี้และหวังว่านะครับทุกท่านจะได้รับข้อมูลที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่ว่าจะเป็นจากดร.บิ๊กแมนแล้วก็จากผมนะครับแล้วก็ขอให้เราทุกคนนะครับปลุกสุขภาพที่ยอดเยี่ยมในตัวเราขึ้นมาโดยการใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ